สวัสดีครับผมไปพดชาแนลมาพี่น้องมากินตำมังคุงตำทะเลรวมพี่น้องได้พักกรอบๆนะพักอย่างเนาะพักงูเขียวพี่น้องพักกงฉายพักงูเขียวคนนะพี่น้องมาแซ่บๆกันกุ้งสดเป็นยังไงกรอบกัดพี่น้องกรอบ
มาณนี้ครับผมฝากช่องนะครับไว้พดชาแนลซับสไครต์กดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับ